เรากำลังดูแลเรื่องคน เริ่มจากสุขภาพจิตสุขภาพจิตสำคัญสุขภาพจิตมันจะนำไปถึงร่างกายความเป็นอยู่ทุกอย่างถ้าจิตใจระเบิดบานร่าเริงเนี่ยนะผมมั่นใจว่ามันจะไปได้หลายๆอย่างแล้วมันจะทำให้อย่างอื่นดีไปหมดนะตรงนี้จิตสำคัญนะสุขภาพจิตนี่สำคัญมากนะครับ